ทริปนี้พวกเราวันโมบายจะพาทุกคนไปตะลุยนิวซีแลนด์ในช่วงหน้าหนาวที่สุดของปีเลยค่ะเราจะไปกันทั้งหมด20วันไปกันเลยนะครับอยู่หลังรถแล้ววันนี้เราก็มีรถลิมูซีนมารับส่งฟรีจากบ้านไปสนามบินสุวรรณภูมินะคะซึ่งเป็นสิทธิประโยชน์จากบัตร City Prestige ค่ะใช้สิทธิ์ได้ปีละ2 ครั้งค่ะไม่มีสปอนเซอร์นะคะทุกคนเราถึงสนามบินกันแล้วแล้ววันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราจะได้นั่ง Business Class สิงคโปร์แอร์ไลน์กัน yes เดี๋ยวเราไปดูกันนี่มีช่องเช็คอินพิเศษสิงคโปร์แอร์ไลน์ได้รับรางวัลสายการบินที่ดีที่สุดในโลกจาก Star Trek มาแล้วถึง5 ครั้งรวมถึงปีล่าสุดในปี 2023 ด้วยค่ะเดี๋ยวไปดูกันว่า Business Class มีอะไรบ้างได้ตั๋วมาแล้วค่ะเมื่อกี้พี่ที่เคาน์เตอร์บอกว่าเราสามารถที่จะไปใช้ Fast Track ในการเข้าไปในเกตได้เลยนะคะแล้วก็สิทธิพิเศษอีกอย่างที่ติดมากับ Business Class ของ Singapore Airlines นะคะก็คือเราจะสามารถใช้ Lounge Silver Kiss ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าใน Silver Kiss Lounge มีอะไรกันบ้างตรงนี้นะคะรวดเร็วมากเลยจริงๆใช้เวลาแค่5 นาทีเองในการผ่าน Immigration เข้ามาถ้าเกิดใช้ฝั่ง Fast Track อะมาเราไป Lounge กันต่อไป Lounge กันต่อค่ะเรามาถึง Lounge กันแล้วนะคะนี่ไปเดินดูกันก่อนอื่นเราก็ไปดูอาหารกันก่อนนี่จะตัดได้สิใช่ไหมจะโอ้ซีอิ๊วกล้วยโอเคอันนี้ก็เป็นอาหารเช้านะไข่ใช่ปลาต้องโกมีปลาต้องโกนะครับแล้วก็แบบพัฟครัวซองทำชิ้นซุปโอเคทีนี้ถ้าเราอยากได้เราก็ยังมีติ่มซำนี่ไงเฮ้ยมีอันนี้ด้วยอันนี้เรียกอะไรไม่รู้เฮ้ยมีขยาโทสเราจะเอาขยาโทสมีให้ดูเป็นตัวอย่างถ้าเกิดคิดอะไรไม่ออกนี่นะขยาโทสนี่นะสังขยาและนี่นะขนมปังทำเองจ้า มีไอติมด้วยมีไอติมเบนแอนเจอรี่แล้วก็ของน้องหนองโพด้วยโอเคเราได้โยเกิร์ตแล้วมีโยเกิร์ตก็มีผลไม้มีน้ำนะคะแล้วก็มะพร้าวสดๆนะจ๊ะก็มีน้ำอัดลมเบียร์แอลกอฮอล์จริงๆแอลกอฮอล์เยอะมากนะเพื่อนๆถ้าเกิดใครเป็นสายแอลก็คือเริ่มได้เลยอ่ะมันมีบาร์อยู่ด้วยนะจ๊ะมันมีบาร์อยู่ด้วยนะนี่ไงมาดูดินี่ไงแชมเปญนี่ดูชาโดเน่ซีวิองนี่คือลิสต์นะคะมีให้ดูเยอะมากดูสิจริงๆกาแฟก็สั่งได้แล้วก็วิสกี้ก็สั่งได้นะคะกาแฟก็มีให้เลือกเยอะมากเลยอ่ะอันเนี้ยก็จะเป็นค็อกเทลซึ่งเป็นสแตนดาร์ดค็อกเทลต่างๆเพื่อนๆมีเบียร์สดด้วยไม่ธรรมดาแค่แก้วอ่ะก็มีแก้วแช่ด้วยเฮ้นี่เลยเด็ดปะล่ะที่ชอบสุดๆก็คือเขามีน้ำขิงให้ด้วยเนี่ยขอให้เขาทำร้อนมาให้คือเด็ดมากเลยปกติเรากินน้ำขิงตอนเช้าอยู่แล้วด้วยเฮ้ยน้ำขิงแบบดีมากเขาบอกว่าเขาต้มเองเลยเพราะฉะนั้นใครอยากแบบดื่มอะไรอ่ะเครื่องดื่มมีช้อยส์ให้เลือกเยอะมากเลยค่ะขอไปเอนจอยก่อนนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะอาหารพอหมดช่วงอาหารเช้าเขาก็จะมาเปลี่ยนเมนูอาหารเช้าให้เป็นอาหารเที่ยงค่ะปลากระพงนึ่งมะนาวหล่าจะมองเราทำไมต้องมองก้ม
ต้มแซ่บอร่อยใช่ไหม คือมันสดอะ ใช่ so good โนโอ้โหเฮ้ย อร่อย it's so good เฮ้ย เอาจริง ถ้าเทียบแล้วอ่ะ คือที่เนี่ยเราอาจจะเล็กกว่าที่อื่นๆนะคะ แต่ว่าที่เด็ดสุดเลยคืออาหาร จริงๆ เมื่อเช้าเนี่ยเนาะ เราเข้ามา มันเป็นเซตอาหารเช้าก่อน มีแบบพวกอเมริกันเบรคฟาสต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีแบบขนมปังขยาอะไรอย่างงี้ จริงๆ เราฟาดไปแล้วแหละ แต่ว่าทันทีที่เราตักเสร็จปุ๊บ มันก็มีเปลี่ยนเซตอาหารเข้ามาเลยเนาะ เป็นอาหารเที่ยง เฮ้ยแบบดีที่สุดเท่าที่เคยกินเลาส์มาเลยอ่ะ ที่นี่แบบยกให้เป็นที่หนึ่งในใจเลยค่ะ ในชีวิตเนี่ยนะตั้งแต่เคยกินมาจัดไปงั้นขอไปกินต่อแล้วนะคะ Singaporean curry chicken perfect ผัดไทยเป็นยังไง โคตรอร่อย อะไรวะเนี่ย นี่ไม่ใช่มะพร้าวธรรมดานะ นี่ไม่ใช่มะพร้าวธรรมดานะ เหมือนไอติมเลยอ่ะ ใช่ไหม เหมือนไอติมอ่ะ อร่อยมากเลยใช่ไหม นี่ไอติมเหรอน้อง น้องครับ อันนี้มะพร้าวธรรมดาเหรอไม่ใช่ไอติมใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะมันหวานใช่ไหม มันหวานจัง มันอะไรอ่ะมะพร้าวน้ำหอมหรือปะ ใช่ค่ะ อ๋อ มะพร้าวน้ำหอม โอเค มันดีมากใช่ไหมเรา โอ้โห ลองใช่ไหม เฮ้ย มันยิ่งกว่า มันอะไรแบบนี้วะเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองซิกเนเจอร์ม็อกเทลเขากันนะคะ ตัวนี้เลยสยามบลิสลองดูสิก็โอเคอ่ะ มันแบบเปรี้ยวๆนิดๆหวานๆนิดๆอ่ะ แต่ว่าเฉยๆนะ เฉยๆแต่อาหารอร่อยมากบอกเลย กาแฟโอเคมากด้วย เมื่อกี้เราสั่งคาปูชิโน่มาเรารู้สึกว่าเม็ดกาแฟดี กลิ่นแบบหอมแบบดีอ่ะ แล้วก็กินกับขยาโทสต์อร่อยอย่าบอกใครเลย จัดไป เราจะไปเอนจอยเลาชกันต่อแล้วนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนเราขึ้นเครื่อง ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วค่ะ เรากำลังจะไปสิงคโปร์กันแล้ว เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า Business Class มีอะไรบ้าง ตามไปดูกันค่ะ Thank you sorry รอบเนี้ยที่เรามาบิน Business Class ของสิงคโปร์แอร์ไลน์นะคะ เพื่อนๆคงสงสัยว่าเราเสียไปกี่แสนเนี่ยค่าเจ็บปวดของเรา จริงๆแล้วรอบนี้เราเสียไปไม่ถึง 3,000 บาทด้วยซ้ำ 3,000 บาทเนี่ยไม่ใช่แค่ขาเดียวนะคะ แต่มันคือทั้งไปและกลับค่ะ โอ้โห แล้วเดี๋ยว ไม่ถึง 3,000 บาท ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยมาแชร์ทริคให้เพื่อนๆรู้กันทีหลังนะคะ ยังไงเราขอไป enjoy ก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายได้อาหารมาแล้วค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันว่าอร่อยไหม จุ้งตัวใหญ่มาก จุ้งแบบ จุ้งตัวใหญ่ ก่อนอันนี้คือ appetizer ไม่เอาเลยกินหมี่โกเลงกับ
อร่อยฮะอร่อย น่าคนไม่กินอันนี้เป็นแอปเปิลไทเซอร์ อร่อยอ่ะแอปเปิลไทเซอร์มันเป็นเซียทูน่ามั้งอร่อยดีค่ะอันนี้ก็โอเค เดี๋ยวมาลองขนมปังกันจริงๆมีช้อยเยอะน่ากิน แล้วก็มีขนมปังกระเทียมจ้าเขาบอกว่าอันเนี้ยเป็น favorite ก็คือแบบว่าเป็นที่ popular ของที่นี่นะคะอร่อยมันหอมกระเทียมแล้วมันก็บางกรอบกินแล้วอร่อยอร่อยเลยหอมมีชีสด้วยลองชิมเนี่ยเฮ้ยดีดีงามเลยอร่อยนี่บานาน่าคาราเมลไรซ์ตักแล้วนะแง่อร่อยทุกอย่างเลยเอาจริงอร่อยทุกอย่างค่ะอร่อยไม่ได้รู้สึกเหมือนแบบกินอาหารบนไฟล์อร่อยจ้ะไปเอนจอยต่อแล้วนะเดี๋ยวเจอกันที่สิงคโปร์เลยสิทธิพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือบริการฟรี Wi-Fi ซึ่งเราสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ตลอดทั้งเที่ยวบินเลยนะครับถึงแล้วนะครับชังกีแอร์พอร์ตเรามาทรานสิตกันที่นี่เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรให้เข้าเวลาบ้างค่ะเดี๋ยวเราไปเที่ยวจีเวลกันก่อนดีกว่าไปดูกันจีเวลมีอะไรบ้างเราขึ้นสกายเทรนกันไปค่ะทีนี้ก่อนจะเดินทางถัดไปนะคะเราก็ได้มาเข้าลาวช์อีกรอบหนึ่งก่อนที่จะเทคออฟจากสิงคโปร์ไปโอ๊คแลนด์เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะคะว่า Silver Chris Lounge ที่สิงคโปร์เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างค่ะไปค่ะที่ Lounge Chris Flyer เขามีบริการห้องอาบน้ำให้ด้วยนะครับเราต้องเตรียมเพียงเสื้อผ้าที่เราจะไปเปลี่ยนที่เหลือทุกอย่างเขามีให้หมดเลยครับอาบน้ำเสร็จแล้วไปกินข้าวกันต่อเลา Silver Chris Flyer ที่ชางกีแอร์พอร์ตมีด้วยกันอยู่2เลานะคะก็คือมีที่เทอร์มินอล 3 และเทอร์มินอล 2 ค่ะแนะนำให้มาที่เทอร์มินอล 3 นะคะเพราะว่าที่เทอร์มินอล 3 ใหญ่กว่าเทอร์มินอล 2 มากๆเลยและมีอาหารหลากหลายด้วยแต่ว่ารอบนี้เราอิ่มมากก็เลยได้แค่ชิมไปนิดเดียวค่ะแล้วก็มีเบียร์สดและแอลกอฮอล์หลากหลายเช่นเดิมค่ะเราออกเดินทางกันต่อค่ะรอบนี้จะเป็นไฟล์ลองฮอลเดินทางกันเกือบ10 ชั่วโมงเลยนะคะที่นั่งของเครื่องบินสิงคโปร์แอร์ไลน์แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะคะที่นั่งของเครื่องบินลำนี้จะใหญ่กว่านะคะมีช่องกระจกอยู่ข้างๆทีวีนะคะแถมมีช่องให้เก็บของส่วนตัวด้วยค่ะแต่ที่แปลกก็คือช่องวางเท้าอยู่ในหลืบข้างนึงค่ะ Is it okay? มีรีโมททีวีให้สามารถดึงออกมาใช้งานได้นะคะมีที่ปิดตาที่อุดหูให้ด้วยนะคะแล้วก็ Amenity Kit ค่ะในกระเป๋าก็จะมีครีมทามือลิปมันและสเปรย์พ่นหน้ามาให้ค่ะแถมยังมีช่องชาร์จแบตให้ด้วยอาหารมื้อแรก
of this please thank you no อาหารมื้อแรกนะครับ appetizer บน Singapore Airlines Business Class ก็จะเป็นกุ้งอย่างนี้นะ เป็นสลัด แล้วก็มี dressing พร้อมกับมีขนมปังกระเทียม กุ้งสดๆเลย กุ้งสดมาก ไข่ต้มก็ดี มันก็อร่อย ขนมปังกระเทียม โอเคนะ เขามีถั่วเป็นสแน็คให้กินเล่น PWG อร่อยมื้อที่สองที่เราได้มานะครับ เป็นเกี๊ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวหมู เป็นอาหารที่ได้มาจากการบุ๊กเดอะเชฟเท่านั้นนะครับ ต้องบุ๊กเดอะเชฟถึงจะได้นะครับก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวหมูนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเมนู Book the Cook มีอะไรบ้างนะคะ ให้ไปดูในเว็บไซต์ Singapore Airlines ค่ะ ไปที่ Flying with us แล้วก็ Book the Cook ค่ะ เมนู Book the Cook เนี่ยจะแตกต่างกันในแต่ละประเทศนะคะ ครั้งนี้เราบินออกจากประเทศสิงคโปร์ก็จะมีเมนูอาหารจากร้านดังในประเทศสิงคโปร์อาทิเช่น บุญท่องกีส่องฟ้าปากุเต๋และอื่นๆจากร้านดังในสิงคโปร์ค่ะ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีเมนูหลากหลายชาติให้เลือกกินอีกนะคะเพื่อนๆลองดูกันได้ค่ะ เราลองมาชิมกันว่าจะเป็นยังไงดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเข้มข้นอร่อยนัวหมูสับดูหมูสับเป็นลูกชิ้นหมูนะเกี๊ยวนะครับเกี๊ยวมาลองเกี๊ยวกันดูหน่อยว่าเกี๊ยวเป็นยังไงเกี๊ยวก็อร่อยเบาๆดีอร่อยดี อร่อยไหม อร่อย ให้คุณโมช่วย ชิมไหมล่ะ ชิมเฉยๆนะ เอาหมูป่ะ ไม่เอานิดเดียวแค่ซุป เอาแค่ซุป เบียร์สั่งบุ๊กเดอะคุกมาเป็นข้าวมันไก่บนท่องกี่นะคะ นี่เลย แบบจานใหญ่มากเอาจริงๆ Singapore Airlines เนี่ย อาหาร on flight สำหรับ business class เราสามารถจะบุ๊กเดอะคุกได้นะคะ คือเราเนี่ยจะเลือกอาหารก่อนล่วงหน้าได้ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะ อร่อยข้าวนุ่มค่ะไก่ก็นุ่มอร่อยค่ะเก้าอี้เนี่ยสามารถพับเป็นเตียงได้นะคะ ถ้าเกิดจะนอนเนี่ยก็ให้แจ้ง
งแอร์เลยแอร์ก็จะมาจัดเตียงให้เราค่ะ วันนี้อาหารเช้านะครับ เราก็จะได้เป็นบักกุเตนะครับของซอกฟ้า มาชิมกันว่าเป็นยังไงนะซุปเข้มข้นนะเข้มข้นมากเข้มข้นเลยอะหอมกระเทียมพริกไทยข้าวแข็งไปนิดซี่โครงนุ่มนะครับนุ่มเลยอร่อยดีขอตัวไปทานต่อนะครับ ก่อนเข้าประเทศอย่าลืมกรอก arrival form นะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ ถึงแล้วโอ๊กแลนด์นิวซีแลนด์หลังจากเรานั่งเครื่องบินมา9 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ใน Business Class สบายแค่ไหนวิน หลับปุ๋ยเลย ไม่เคยหลับแบบนี้บนเครื่องบินมาก่อน หลับดีมากคือจริงๆเราบุ๊กเดอะคุกกันไว้ 2 มื้อเนาะส่วนตัวเบียร์เองหลับสบายแค่ไหนคือ หลับจนเลยอาหารมื้อที่ 2 ไปอดกินบุ๊กอะไรนะส่องฟ้าบากุเตไว้แต่ไม่ได้กินเลย เพราะว่าไม่ทันตื่นคือจะแลนดิ้งแล้วแต่แบบหลับสบายแบบสบายมากอะไรเงี้ยรู้สึกเหมือนนอนอยู่บ้านแฮปปี้สุดๆ แล้วก็มีรถมารับเราเหมือนเดิมนะครับ ที่สนามบินออกแลนด์วันนี้ ขอบคุณ UOB Citibank Prestige สิทธิพิเศษนี้ก็สามารถใช้ได้ที่ต่างประเทศด้วยนะคะ รอบนี้เราเอามาใช้ที่โอ๊กแลนด์ ใช้ที่ต่างประเทศมันจะได้คุ้มนะฮะต่างประเทศค่อนข้างจะแพง แล้วก็ลงมาปุ๊บเนี่ยอากาศก็ค่อนข้างจะเย็นเลยนะอากาศรู้สึกวันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 45 องศานะครับ โอ้กำลังสบายนะแต่ว่า ที่ออกแลนด์ก็จะ45 องศา นี่เรายังไม่ได้ออกจากสนามบินทีนะ เดี๋ยวเราลองออกไปลองดูว่ามันจะหนาวกว่านี้แค่ไหน ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องไปรับซิมการ์ดก่อนนะคะ เราจองไว้ เราผ่านอิมิเกรชันกันมาแล้วค่ะ อย่างไวเพราะว่า อย่างไว ไม่ค่อยมีคิวเลยเนาะ แต่ก็ถามพอสมควรนะ เขาก็ถามว่ามาทำอะไรมากันกี่วันไปไหน ตั้งใจจะไปไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนเขาคุยเล่นแหละแต่ว่าเขาก็คงเช็คว่าคุยกึ่งถามกึ่งเล่น ว่าเฮ้ยมาจริงหรือเปล่ามาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาตอบให้ตรงนะ ตอบไม่ตรงอาจจะมีปัญหาได้ ใช่ก็ประมาณนั้นแล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะไปรับซิมการ์ดนะคะจริงๆที่เนี่ยเราสามารถซื้อซิมการ์ดที่นี่ได้เลยเนาะที่สนามบินจะได้ไว้ใช้แล้วก็จริงๆราคาถูกกว่าการที่เราเปิดโรมมิ่งมาอีกแต่ขึ้นอยู่กับจำนวนวันเหมือนกันที่เพื่อนๆจะมานะคะที่นี่ก็จะมีแพลนให้เลือกอยู่พอสมควรแต่ว่าเดี๋ยวไว้แชร์ทริคอีกทีเพราะว่าเราแอบจองผ่านคลุกมาเราเช็คราคาแล้วมันถูกกว่าที่เรามาซื้อหน้างานเพราะว่าเราได้ดิสเคาท์ด้วยค่ะได้ซิมมาแล้วค่ะจริงๆเร็วมากเลยเนาะแป๊บเดียวแล้วพี่เขาก็ช่วยให้ทุกอย่างนะเขาพนักงานร้านเนี่ยทำให้หมดทุกอย่างใส่ซิมติดต่อเปิดบริการทุกอย่างครบใช้ได้แล้วโทรฟรีภายในประเทศนะครับอินเทอร์เน็ตก็ตามแพ็กเกจที่เราเลือกค่ะโอเคไปเราไปที่รถกันต่อ
ท้องฟ้าแจ่มใสสุดๆค่ะโคตรแจ่มใสเลย อากาศในหน้าหนาวของที่โอ๊คแลนด์นะคะ ก็หนาวไหมก็เย็นน่ะ ไม่หนาวเพราะว่าตอนนี้อาจจะเป็นเวลาเที่ยงวันพอดี คนขับรถเนี่ยที่เราจองไว้เนี่ยก็มารอหน้าเกตเลยนะครับถือป้ายชื่อเรียบร้อยตอนเนี้ยนัดกับแกไว้แกบอกว่าเดี๋ยวจะมาเจอตรงทางออกตรงนี้ เดี๋ยวแกจะขับรถมาแล้วเราก็ไปดูกันว่ารถเป็นยังไง โอเคค่ะ นี่นะคะรถเราที่นี่ค่ะ โอ้โหหรูหรามาเห่า Thank you Could you please It's so heavy My God เบียร์ขึ้นเลยโอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันในรถแล้วนะคะลิมูซีนมารับเรา คือหรูหราม้าเห่า เห่าแล้วเห่าอีก ดูฟ้าดูฟ้า คือแบบจริงๆมันใหญ่มากอะนั่งได้แบบ5คนอะไรประมาณเนี้ย เป็นรถแบบนั่งได้ทั้งครอบครัวเลยนะ รถเบนซ์ อืม รถตู้เบนซ์นะคะสบายเวอร์แต่ทั้งหมดนี้ขอบอกว่าฟรี เพราะฉะนั้นไม่รู้จะพูดยังไง ดี๋ยว เพื่อน รามา เพื่ บ อก น กัน ถ้าใครอยากรู้ทริคโน่นนั่นนี่ในการเซฟวิ่งระหว่างเดินทางนะคะ ก็ดูเราไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ถ้าใครสงสัยอะไรคอมเมนต์มาได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาตอบนะคะ มีน้ำให้ด้วยนะคะ thank you thank you thank you เราเช็คอินกันเข้ามาแล้วค่ะ ที่โรงแรม Holiday Inn Express Oakland City Center ค่ะ เมื่อกี้เราคุยกับน้องรีเซพชันเนาะ เราถามว่ามีน้ำเปล่าไหมที่ห้อง น้องเขาก็บอกว่าอ๋อดื่มน้ำก๊อกได้เลยค่ะ อ๋อเราก็ลืมไปเนาะนี่นิวซีแลนด์ที่นิวซีแลนด์เนี่ยดื่มน้ำก๊อกได้นะครับ เปิดน้ำจากห้องน้ำแล้วดื่มได้เลยครับ ไม่ต้องรีรอไม่ต้องไปหาที่ไหน ดื่มได้ทันทีน้ำที่นี่สะอาด คลิปนี้เราก็มาจบกันเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมาต่อกันใน